ครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้พาทุกท่านรับชมภาพและบรรยากาศน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่3ไปแล้วนะครับและนี่ก็เป็นบริเวณทางเดินระหว่างชั้นที่3มาสู่ชั้นที่2นะครับก็จะมีจุดแวะพักเล่นน้ำกันตลอดทางเลยนี่ก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งนะครับที่เราสามารถลงไปเล่นน้ำกันได้ถ้าใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้จัดทำคลิปภาพบรรยากาศการลงเล่นน้ำน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นในชั้นที่3ไปแล้วนะครับท่านสามารถเข้าไปรับชมคลิปภายในช่องของผมได้เลยนะครับและนะครับในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นบริเวณชั้นที่2กันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณระหว่างชั้น3มาสู่ชั้น2นะครับสามารถลงเล่นน้ำได้ตลอดทางเลยนะครับผมน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนี่นะครับก็จะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีถ้าใครเดินทางมาไม่ถูกนะครับสามารถกดบนแผนที่ในโทรศัพท์มือถือของท่านแล้วพิมพ์คำว่าน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับเดี๋ยวแผนที่ก็จะนำทางท่านมาสู่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นซึ่งน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเนี่ยก็จะอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีอันนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดเล่นน้ำนะครับอีกจุดหนึ่งสังเกตดูนะครับน้ำจะมีความใสมากเลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่ามีน้ำให้เล่นตลอดทั้งปีนะครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนี่นะครับเขาจะลงมาจากภูเขานะครับแล้วก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับน้ำปลายทางที่เขาจะไปลงเนี่ยก็คือเขื่อนศรีนครินทร์นั่นเองนะครับสำหรับที่นี่นะครับก็ยังมีบริการให้ท่านนะครับกางเต็นท์นอนพักกลางคืนด้วยนะครับผมถ้าท่านสนใจนะครับก็ติดต่อตรงจุดบริการได้เลยนะครับสังเกตดูนะครับทางเดินที่ผมเดินมาเนี่ยก็จะเป็นป่าตลอดทางเลยนะครับก็จะมีภาพบรรยากาศที่ลมลื่นลมเย็นมากเลยนะครับเห็นไหมครับเป็นภาพที่แบบสวยงามมากนะครับน้ำตกประเทศไทยก็ยังมีอีกหลายที่นะครับซึ่งน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเนี่ยก็จะอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีถ้าท่านนะครับเดินทางไปเที่ยวน้ำตกที่อื่นมาบ้างแล้วเนี่ยแต่ยังไม่เคยมาเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นจังหวัดกาญจนบุรีผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นกันสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วท่านจะติดใจนะครับเพราะว่าน้ำตกนี้อยู่กันกลางป่าเลยนะครับจะมีน้ำให้เล่นกันตลอดทั้งปีเลยถึงแล้วนะครับบริเวณชั้น2นะครับก็จะมีชื่อว่าน้ำตกม่านขมิ้นนะครับเห็นไหมครับเขาจะเขียนว่าน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่2ชื่อม่านขมิ้นนะครับน้ำนะครับใสมากๆเลยนะครับสังเกตนะครับวันที่ผมมาเนี่ยก็จะเป็นวันที่ไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์นะครับคนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะกว่านี้นะครับสังเกตดูนะครับน้ำก็จะใสมากเลยซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะพาทุกท่านไปรับชมคลิปการเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นในชั้นที่1นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการรับชมนะครับในชั้นที่2เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ผมได้ไปถ่ายทำมาให้ท่านได้รับชมกันเขาห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มลงมาบริเวณน้ำตกนะครับเพราะว่าก็เป็นกฎของทางน้ำตกเขานะครับเขาได้เขียนกันไว้ซึ่งถ้าท่านใดมาก็ทำตามกฎที่ทางผู้ดูแลน้ำตกนะครับได้เขียนเอาไว้ด้วยนะครับน้ำเยอะมากเลยนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นจังหวัดกาญจนบุรีถ้าใครยังไม่เคยเดินทางมาเที่ยวนะครับขอให้มาเที่ยวกันสักครั้งหนึ่งแล้วท่านจะรู้ว่าน้ำตกที่เนี่ยไม่แพ้ที่ไหนนะครับผมขอบอกได้เลยนะครับน้ำตกเนี่ยใสมากๆและที่สำคัญนะครับก็มีน้ำให้เล่นกันตลอดทั้งปีเลย
จุดที่ผู้คนลงเล่นมากที่สุดก็จะเป็นชั้น3ชั้น2และชั้น1นะครับชั้น3นะครับเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมได้ไปถ่ายทำนะครับก็จะเป็นบริเวณน้ำตกชั้น3ที่มีชื่อว่าวังหน้าผานะครับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นชั้น2นะครับชื่อม่านขมิ้นนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ผมบอกว่าอยู่กลางป่าเห็นไหมครับผมถ่ายไปทางไหนก็เป็นแต่ต้นไม้ใบหญ้านะครับซึ่งเป็นป่าแท้จริงเลยนะครับผมน้ำที่ไหลลงมานี้นะครับก็จะลงไปสู่เขื่อนเก็บน้ำศรีนครินทร์นะครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับที่ผมได้ไปถ่ายทำมาเพื่อให้แฟนๆช่องรายการไอทีมีสาระทุกท่านได้รับชมกันก็อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามช่องไอทีมีสาระกันด้วยรวมไปถึงกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนและช่วยกดแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับเห็นไหมครับสวยไหมครับภาพบรรยากาศแบบนี้หลายๆท่านนะครับอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะครับผมหรืออาจจะไม่เคยได้มาเที่ยวแบบนี้เลยนะครับท่านสามารถตรงนี้เดินทางเล่นหวังบนหน่อยนะเป็นแอ่งใหญ่นะเล่นดิไม่แอ่งเนี้ยมีชั้นนึงนะอันนี้แค่ชั้น2นะมีชั้น1มีชั้น1อีกชั้นนึงเดี๋ยวเลี้ยวพวกนั้นลงมาข้างล่างดีกว่าครับเดี๋ยวเราก็จะไปรับชมภาพบรรยากาศบริเวณชั้น1นะครับในคลิปต่อไปอันนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้น2เท่านั้นนะครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อห้ามนะครับห้ามนำสัตว์เลี้ยงลงเล่นน้ำนะครับห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าบริเวณน้ำตกนะครับเห็นไหมครับโอ้โหสวยมากนะครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนี้นะครับก็จะมีน้ำให้เล่นกันตลอดทั้งปีนะครับท่านใดที่มีวันหยุดยาวๆนะครับแล้วก็อยากพักผ่อนสไตล์เที่ยวน้ำตกนะครับก็เชิญมาได้เลยนะครับที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นจังหวัดกาญจนบุรีนี่นะครับสวยมากเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปพาทุกท่านเที่ยวชมนะครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่2เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับพาทุกท่านเที่ยวชมน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่1ต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องกดถูกใจช่องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครับระหว่างทางนะครับที่ผมเดินลงมาเนี่ยก็จะมีบริเวณให้เป็นจุดแวะพักเล่นน้ำตลอดทางนะครับตั้งแต่ชั้น3ลงมาสู่ชั้น2นี่ก็เป็นบริเวณชั้น2เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับชั้น1จะมีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับในคลิปต่อไปนะครับชั้นนึงแต่ตรงเนี้ยน่าเล่นแต่ลองไปดูชั้นล่างอีกชั้นนึงเด็มีชั้นนึงนะวันเล่นได้เนี่ยตรงนู้นนะอันนี้ก็เป็นลานๆนะครับผมทูบนี่เขาลงเฮ้ยตรงนั้นเป็นเหวอย่าลงนะไปทางนู้นกันดิ
ซุปไปเล่นตรงนู้น ลุงมีปลาด้วย ตรงนู้นนะมีแอ่งกว้างเลยเดี๋ยวแต่ชั้นหนึ่งยังไม่ได้ลงไปเดี๋ยวลงไปเล่นตรงนี้กันไปก่อนกันนะยิ้ม